แล้วคนบ่สู้แล้วตอนนี้นะคะจำนวนฝนตกค่ะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเก็บไม่ทันนะคะมันฉุดไม่อยู่ทั้งลมแรงฝนตกหนักตอนนี้ทะเลระนาบหมดเลยเที่ยวดูตอนที่คุณว่างลงขอถามมาเขาลองก็เลยกินที่ว่าไม่ได้กินรสที่ดีแบบว่างลงเดี๋ยวว่างดีอยู่นี่ถ้ากันติดผู้ละเกี่ยวก็เลยโอ้ตัวอะไรเงี้ยโอเคเป็นอะไรแโอ้เก่งที่เก่งที่ลุงถ้าข้างล่างมือเวลาเก่งที่เนี่ยโควิดเด้อโควิดเด้อมาหลังมือกินเข่ากินร้อนช้อนแกงอะไรเขาอะไร
คนประสูแล้วปล่อยของถิ่มไปน้ำถนนแล้วมือแรงจับ เก็บก่อน จับมาอยู่หนูคนล้มแห้งต้องเอาตัวรอดฟัน กระเต่ามากเลย ไม่ดีดแล้วไม่ดีดไม่ดีดคนเลย ไม่ดีใช่ ยิ